เทคโนโทรโฮมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดเกมมิ่งแบบแมคานิกนะครับเป็นของยี่ห้อ Sunfox นะครับรุ่น K95 นะครับซึ่งราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ950 บาทถึง 1,000 นะครับจาก Shopee รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายไร้สายแบบบลูทูธหรือไวเลส 2.4G ก็ได้นะครับหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับโดยเวลาซื้อจะมี2รุ่นให้เลือกนะครับรุ่นสีเทากับรุ่นสีขาวนะครับแล้วก็สวิตช์แมคานิกที่ใช้นะครับรุ่นที่ผมซื้อมานี้จะเป็นแบบปุ่มสีน้ำเงินนะครับซึ่งลักษณะสวิตช์แมคานิกภายในคีย์บอร์ดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้รุ่นที่เป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินนะครับความต่างก็จะอยู่ที่ว่าถ้ารุ่นสีน้ำเงินเนี่ยเสียงกดเนี่ยมันก็จะมีเสียงออกกลางๆนะครับเสียงมันจะดังส่วนถ้าเป็นรุ่นสีแดงนะครับเสียงมันก็จะออกในโทนเสียงต่ำนะครับเวลากดมันก็จะดังเบากว่ารุ่นสีน้ำเงินนะครับเรามาแกะดูด้านในกล่องกันเลยนะครับด้านในนะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้1 ฉบับนะครับเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับต่อไปเป็นสาย USB นะครับมีความยาวอยู่ที่1.70 เมตรนะครับโดยประมาณหัวด้านหนึ่งจะเป็น Type A นะครับสำหรับเสียบกับ PC นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น Type C นะครับสำหรับเสียบกับตัวคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ใช้ในการชาร์จแบตให้กับคีย์บอร์ดด้วยนะครับต่อไปจะเป็นปากคีบนะครับปากคีบตัวนี้จะไว้ดึงฝาครอบสวิตช์นะครับสำหรับคีย์บอร์ดแมคานิกนี้นะครับสวิตช์มันจะแบ่งออกเป็น2 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นตัวสวิตช์กดนะครับและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นฝาครอบสวิตช์นะครับปากคีบอันนี้ก็จะเอาไว้ดึงฝาครอบออกมาเปลี่ยนเวลามันเก่าแล้วหรือเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็เขาก็จะแถมสวิตช์มาให้ด้วยนะครับเป็นปุ่มสีฟ้านะครับซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาก็จะเป็นรุ่นปุ่มสีฟ้าทั้งหมดนะครับแถมมาให้3 ตัวนะครับในส่วนของสวิตช์สุดท้ายก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับคุณสมบัติของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะทำมาจากพลาสติกอย่างดีนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด96 คีย์นะครับการเชื่อมต่อนะครับสามารถเลือกใช้งานได้3 โหมดนะครับโดยมีโหมดไร้สายไวเลส 2.4G โหมดไร้สายบลูทูธนะครับโดยในโหมดนี้สามารถเลือกช่องบลูทูธในการเชื่อมต่อได้3 ช่องนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถใช้คีย์บอร์ดนี้ครับเชื่อมต่อกับ PC ได้3 เครื่องเลยนะครับแล้วก็โหมดเชื่อมต่อ USB นะครับเป็นโหมดใช้สายนะครับโดยเราจะเสียบสาย USB Type C เข้าที่ช่องนี้นะครับในขณะที่เราชาร์จแบตไปด้วยนะครับเราสามารถจะใช้คีย์บอร์ดไปได้พร้อมๆกันนะครับด้านหลังก็จะมีตัวยกระดับให้ด้วยนะครับขนาดของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่38 เซนติเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่15 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงด้านข้างก็จะอยู่ที่3.5 เซนติเมตรนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่820 กรัมนะครับเกือบกิโลนะครับรุ่นนี้จะสามารถชาร์จแบตได้นะครับผ่านช่อง USB Type C นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับขนาดแบตจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์ 2 แอมป์นะครับเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับด้านบนของคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีปุ่มแล้วก็ช่องเสียบสาย USB นะครับโดยปุ่มแรกนะครับก็จะเอาไว้เลือกระหว่าง Mac กับ Windows นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเลือก Key Command มันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับถ้า Mac ก็เลื่อนไปทางนี้นะครับถ้า Windows ก็เลื่อนมาทางนี้นะครับส่วนช่องที่2นี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบ USB Type C นะครับเอาไว้ชาร์จแบตให้กับตัวคีย์บอร์ดแล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อแบบมีสายสำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับ
เอาไว้เลือกรูปแบบการเชื่อมต่อนะครับถ้าเราเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อไร้สายแบบไวเลส 2.4G นะครับเราก็เลื่อนไปด้านนี้นะครับโดยเขาจะมีตัวรับสัญญาณไวเลสมาให้ด้วยนะครับคือตัวนี้นะครับซึ่งเราจะต้องถอดเอาไปเสียบกับ PC นะครับสำหรับรับสัญญาณไวเลส 2.4G นะครับถ้าเราใช้การเชื่อมต่อแบบสายนะครับเราก็จะเลื่อนสวิตช์มาไว้ที่ตำแหน่งตรงกลางนะครับเขาจะเขียนว่า USB นะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธนะครับเราก็จะเลื่อนสวิตช์มาด้านริมสุดนะครับในลักษณะนี้นะครับสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟ LED RGB นะครับใส่ไว้อยู่ใต้ปุ่มกดนะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดนะครับที่เป็นสีดำๆนี้นะครับตัวไฟ LED RGB นะครับจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้งานการเชื่อมต่อในโหมดไวเลส 2.4G หรือโหมดบลูทูธนะครับในลักษณะนี้นะครับโดยรูปแบบแพทเทิร์นการวิ่งของไฟนะครับเราสามารถคอนโทรลเลือกแพทเทิร์นการวิ่งได้นะครับด้วยการกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็แบ็กสแลชนะครับแพทเทิร์นการวิ่งก็จะเปลี่ยนไปถ้าเราต้องการปิดนะครับเราก็กดปุ่มฟังก์ชันตามด้วยปุ่มแบ็กนะครับไฟมันก็จะดับไปนะครับเวลาใช้งานถ้าเรารำคาญนะครับโดยรูปแบบคำสั่งในการคอนโทรลไฟที่หน้าคีย์บอร์ดนะครับเราก็สามารถดูได้จากคู่มือนะครับเขาก็จะมีบอกไว้นะครับตัวแพทเทิร์นของไฟที่เราเห็นนะครับเราสามารถควบคุมความสว่างได้แล้วก็ควบคุมสปีดในการวิ่งได้นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับจะได้เห็นชัดๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแสดงไฟแพทเทิร์นของคีย์บอร์ดต่อไปเรามาดูในส่วนของคีย์สวิตช์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีคีย์ทั้งหมด96คีย์นะครับโดยที่มุมขวามือนะครับก็จะเป็นปุ่มหมุนสำหรับปรับวอลลุ่มได้นะครับขึ้นลงนะครับสำหรับไฟแสดงผลในส่วนนี้นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน3ดวงนะครับไฟเลข1นะครับก็คือแสดงการกดคีย์นำล็อกนะครับสำหรับไฟตัว A นะครับก็จะเป็นการกดคีย์แคปล็อกนะครับคือตัวนี้นะครับนี่นะครับแสดงว่าคีย์แคปล็อกถูกกดอยู่นะครับถ้าไฟติดส่วนไฟดวงที่3สีแดงนี้นะครับก็คือไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตนะครับถ้าเราชาร์จด้วยการเสียบสาย USB อยู่นะครับไฟสถานะตัวนี้มันก็จะติดนะครับถ้าไม่มีการชาร์จแบตนะครับมันก็จะดับในลักษณะนี้นะครับซึ่งคีย์สวิตช์แบบแมคานิกนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นคีย์ที่อยู่ด้านในนะครับเป็นปุ่มกดในลักษณะนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นปุ่มสีฟ้านะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนฝาครอบตัวสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับคือแป้นพวกนี้นะครับจะเป็นฝาครอบนะครับสามารถแกะออกได้นะครับโดยเราจะใช้ที่แกะที่เขาแถมมาให้นะครับกดเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ
แล้วก็งัดขึ้นมานะครับ นี่ครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวฝาครอบนะครับเวลาใส่กลับเข้าที่ก็แค่กดเข้าไปเฉยๆนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับมาฟังเสียงปุ่มกดมันดูนะครับรุ่นปุ่มกดสีฟ้านะครับมันก็จะดังแบบนี้นะครับในส่วนของแมคานิกเวลาเราพิมพ์งานมันก็จะมีเสียงดังแบบนี้ครับถ้าเป็นปุ่มกดสีแดงนะครับมันก็จะดังเบากว่านี้ครับสำหรับตัวอักษรของแต่ละปุ่มที่เป็นฝาครอบนี้นะครับสำหรับภาษาไทยนะครับเขาก็จะสกรีนมาเป็นตัวทึบนะครับส่วนภาษาอังกฤษนะครับเขาก็จะเป็นตัวอักษรแบบใสนะครับแสงทะลุออกมาได้นะครับเวลาเราเปิดไฟ RGB นะครับเราก็จะเห็นแสงส่องทะลุตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับเนื่องจากตัวอักษรมันจะเป็นแบบโปร่งแสงนะครับซึ่งเวลาอยู่ในที่มืดเราก็จะเห็นชัดนะครับในลักษณะนี้นะครับถ้าเราเปิดในที่มืดตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือปุ่มมาตรฐานนะครับก็จะมีแสงไฟทะลุผ่านตัวอักษรขึ้นมานะครับในส่วนของภาษาไทยเราจะไม่เห็นเลยนะครับเนื่องจากมันเป็นการสกรีนเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแป้นกดในการชาร์จแบตนะครับก็ให้เราใช้สาย USB Type C นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับเสียบเข้ากับตัวคีย์บอร์ดนะครับในส่วนนี้นะครับส่วน Type A เราก็เสียบเข้ากับ USB ของ PC นะครับให้เราสังเกตนะครับขณะที่เราทำการชาร์จแบตนะครับไฟสถานะแบตก็จะติดขึ้นนะครับในขณะที่เราทำการชาร์จแบตอยู่นะครับไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อคีย์บอร์ดอยู่ในโหมดไหนก็แล้วแต่นะครับเรายังสามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ปกตินะครับต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเข้ากับ PC นะครับถ้าผู้ใช้ต้องการเชื่อมต่อในโหมดของ USB หรือแบบมีสายนะครับแค่ผู้ใช้เลื่อนตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้นะครับมาที่ตำแหน่ง USB นะครับคือตรงกลางนะครับจากนั้นก็เสียบสาย USB Type C นะครับเข้าไปที่ช่อง Type C ของตัวคีย์บอร์ดนะครับแค่นี้ครับเหมือนกับการชาร์จแบตนั่นแหละครับก็จะเป็นการใช้งานคีย์บอร์ดในโหมดใช้สายนะครับสำหรับการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแบบไร้สายไวเลส 2.4G นะครับเริ่มต้นก็ให้เราเลื่อนสวิตช์ตัวนี้นะครับมาที่ตำแหน่ง 2.4G นะครับให้สังเกตตัวคีย์ F จะกระพริบนะครับจากนั้นให้เรานำตัวรับสัญญาณนะครับไปเสียบเข้ากับ PC นะครับในลักษณะนี้นะครับหลังจากเสียบเรียบร้อยนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับให้เรากดคีย์ฟังก์ชันค้างไว้นะครับแล้วก็ตามด้วยคีย์ตัว F ที่กระพริบอยู่นะครับจนกว่าไฟที่กระพริบอยู่ดับลงนะครับในลักษณะนี้นะครับแสดงว่าการเชื่อมต่อสำเร็จนะครับเราก็จะสามารถใช้งานในส่วนของคีย์บอร์ดได้แล้วนะครับในกรณีที่เรากดคีย์ฟังก์ชันบวกตัว F แล้วนะครับค้างไว้แล้วไฟสีเขียวยังไม่หยุดกระพริบนะครับให้เรากลับไปเริ่มทำที่ขั้นตอนแรกใหม่นะครับก็คือดึงตัวรับสัญญาณออกจาก PC ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนสวิตช์ออกแล้วก็เลื่อนกลับมาที่ตำแหน่ง 2.4G เหมือนเดิมนะครับให้สังเกตต้องเห็นไฟสีเขียวกระพริบที่ตัว F นะครับจากนั้นถึงเสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่ PC นะครับแล้วก็ทำการกดคีย์กับตัว F ค้างไว้ใหม่นะครับจนกว่าไฟสีเขียวมันจะดับนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับไม่งั้นเราต้องกลับไปทำขั้นตอนที่1ซ้ำใหม่นะครับต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดไร้สายในโหมดของบลูทูธนะครับสำหรับในโหมดนี้นะครับตัว PC ที่เราใช้งานอยู่นะครับจะต้องมีบลูทูธอยู่ด้วยนะครับมันถึงจะเชื่อมต่อได้โดยอันดับแรกนะครับก็ให้เราเลื่อนสวิตช์ตัวนี้นะครับมาที่ตำแหน่งบลูทูธนะครับก็คือซ้ายสุดนะครับในลักษณะนี้นะครับในโหมดบลูทูธนะครับเราจะสามารถเลือกช่องสัญญาณในการเชื่อมต่อได้3ช่องนะครับหลังจากที่เราเลื่อนสวิตช์ไปที่ตำแหน่งบลูทูธแล้วนะครับให้เรากดคีย์ฟังก์ชันตัวนี้นะครับค้างไว้นะครับแล้วก็ตามด้วยช่องสัญญาณของบลูทูธนะครับที่เราต้องการจะใช้เชื่อมต่อนะครับกับ PC ตัวที่เราต้องการนะครับโดยมันจะมีให้เลือก3ช่องนะครับก็คือตัว A เป็น BT1 ครับตัว S จะเป็น BT2 ตัว D จะเป็น BT3 นะครับโดยแต่ละช่องก็จะมีชื่อบลูทูธต่างกันนะครับเวลาเราไปเซิร์ชใน PC เราก็จะเห็นชื่อบลูทูธต่างกันนะครับโดยที่ช่องบลูทูธนะครับสำหรับตัว A BT1 นะครับ
มันก็จะใช้ชื่อว่า BT 5.0-1 นะครับสำหรับตัว SBT 2 นะครับมันก็จะใช้ชื่อว่า BT 5.0-2 นะครับส่วนตัว D นะครับ BT 3 มันก็จะใช้ชื่อว่า BT 5.0-3 นะครับให้เราเลือกกดช่องใดช่องหนึ่งนะครับเพื่อใช้จับคู่นะครับสมมุติต้องการให้มันจับคู่ในช่อง BT 1 นะครับก็ให้กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้นะครับจากนั้นก็กดปุ่ม A หรือ BT 1 นะครับค้างไว้จนเห็นไฟสีเขียวกระพริบแบบเร็วๆนะครับในลักษณะนี้นะครับมันถึงจะทำการจับคู่ให้นะครับถ้ากดแล้วมันกระพริบช้าๆอย่างนี้นะครับถือว่ายังใช้ไม่ได้นะครับยังไม่มีการจับคู่นะครับให้เรากดค้างไว้จนเห็นมันกระพริบเร็วๆแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับจากนั้นให้เรามาที่เครื่อง PC ของเรานะครับคลิกตัวสามเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็ดูที่สัญลักษณ์บลูทูธนะครับให้ดับเบิลคลิกนะครับก็จะได้หน้าต่างออกมาแบบนี้นะครับถ้าบลูทูธตัวนี้ยังไม่ออนนะครับให้เลื่อนมาที่ตำแหน่งออนนะครับจากนั้นคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อทำการค้นหาบลูทูธนะครับคลิกที่คำว่าบลูทูธนะครับตัว PC ก็จะทำการค้นหาบลูทูธที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้นะครับนี่นะครับชื่อบลูทูธของช่อง BT 1 นะครับตัว A ที่เราเลือกไว้นะครับสังเกตว่าไฟสีเขียวก็ยังกระพริบอยู่นะครับจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกที่ BT 5.0-1 นะครับซึ่งเป็นคีย์บอร์ดของเรานะครับเพื่อทำการ Connect นะครับสังเกตว่าไฟตัว A ที่กระพริบอยู่ก็จะหายแล้วนะครับแสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับจากนั้นเรากดดอนตรงนี้นะครับคีย์บอร์ด BT 5.1 นะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแสดงว่าทำการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาลองพิมพ์ดูได้นะครับนี่นะครับพิมพ์ได้แล้วนะครับในครั้งต่อไปนะครับตัวคีย์บอร์ดมันก็จะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับเราจะสังเกตเห็นว่าขณะที่มันทำการเชื่อมต่อนะครับ LED ในช่องที่เราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับมันก็จะกระพริบชั่วเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ดับไปนะครับเมื่อเราทำการปิดเครื่องหรือเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วนะครับให้เราเลื่อนสวิตช์ตัวนี้นะครับมาที่ตำแหน่ง USB นะครับหรือตรงกลางนะครับเพื่อทำการปิดระบบไฟนะครับของตัวคีย์บอร์ดไฟจะได้ไม่หมดไวนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ